สวัสดีค่ะใครๆเข้าครัววันนี้นะคะจุ๊บได้เอาเมนูโดนัทเค้กยูนิคอร์นมาฝากเพื่อนๆค่ะเมนูนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ชอบตัวยูนิคอร์นเลยค่ะแล้วก็ทำง่ายไม่ยุ่งยากด้วยค่ะเพราะว่าตัวโดนัทนะคะจุ๊บจะไม่ได้เอาเข้าเตาอบค่ะแต่ว่าเราจะใช้เตาอเนกประสงค์ค่ะที่สำหรับเป็นเตาสำเร็จรูปเนาะทำโดนัทค่ะจุ๊บจะอบด้วยเตานี้เลยยังไงเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะส่วนผสมของเมนูโดนัทเค้กยูนิคอร์นมีดังนี้ค่ะแป้งเค้กบัตเตอร์มิลค์และน้ำตาลทรายขาวค่ะเนยจืดน้ำมันไข่ไก่กลิ่นวานิลลาบัตเตอร์ผงฟูเกลืออันนี้จะเป็นส่วนผสมบัตเตอร์ครีมสำหรับเมนูโดนัทเค้กยูนิคอร์นค่ะไวท์ช็อกโกแลตเนยจืดเนยขาวน้ำตาลไอซิ่งสีผสมอาหารจุ๊บใช้สีแดงแล้วก็สีม่วงค่ะเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำตัวโดนัทยูนิคอร์นกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะที่จุ๊บจะใส่ลงในชามผสมค่ะจะมีเนยจืดน้ำมันแล้วก็น้ำตาลทรายขาวค่ะเดี๋ยวเราจะตีส่วนผสม3อย่างนี้ให้ขึ้นฟูเลยค่ะใช้สปีดสูงในการตีนะคะพอส่วนผสมขึ้นฟูนะคะก็จะเป็นสีขาวนวลแบบนี้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวจุ๊บก็จะใส่ไข่ไก่ค่ะที่เตรียมไว้ลงไปเลยแล้วก็ตีอีกครั้งให้เข้ากันค่ะโอเคค่ะพออันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะแบ่งส่วนผสมออกเป็น2ส่วนค่ะจะมีบัตเตอร์มิลค์แล้วก็มีของแห้งค่ะส่วนผสมของแห้งนะคะที่เป็นผงฟูแล้วก็เกลือค่ะเดี๋ยวจุ๊บจะนำ2อย่างนี้ใส่ลงไปในแป้งเลยค่ะเราก็จะแบ่งใส่ที่เป็นของแห้งก่อนนะคะลงไปในชามผสมอันนี้เพื่อนๆสามารถแบ่งใส่ได้ประมาณ 2-3 ครั้งค่ะเสร็จแล้วก็ตามด้วยตัวบัตเตอร์มิลค์ค่ะโอเคค่ะแล้วเราก็ใส่ส่วนที่เหลือลงไปเลยค่ะพอเราใส่ส่วนผสมครบเสร็จแล้วนะคะก็จะตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายค่อยใส่กลิ่นค่ะพอเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะใส่กลิ่นลงไปเลยค่ะแล้วก็ตีเขาอีกรอบหนึ่งค่ะแต่ว่าไม่ต้องตีนานนะคะตีแค่แบบเดียวกลิ่นที่จุ๊บใช้ก็จะเป็นกลิ่นวานิลลาบัตเตอร์ค่ะก็จะให้หอมอะค่ะเพราะว่าจะให้หอมกว่ากลิ่นวานิลลาทั่วไปค่ะเพราะว่าเขาจะมีเม็ดเป็นเหมือนเม็ดวานิลลาลงไปในนั้นด้วยโอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะจุ๊บก็จะเอาตัวเนื้อเค้กอันนี้ค่ะไปใส่ในเครื่องพิมพ์อเนกประสงค์ที่เป็นสำหรับไว้ทำโดนัทค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำตัวโดนัทกันเลยนะคะจุ๊บก็ได้ใช้เตาอเนกประสงค์ค่ะที่เป็นสำเร็จรูปสำหรับทำโดนัทค่ะอันดับแรกนะคะจุ๊บก็จะใช้เนยค่ะทาพิมพ์ให้ทั่วก่อน ห
หลังจากนั้นค่ะก็ตักตัวเนื้อเค้กนะคะใส่ลงพิมพ์ค่ะให้เกือบเต็มค่ะแต่อย่าใส่จนล้นนะคะเพราะว่าถ้าตอนเวลาอบอะค่ะมันจะฟูอีกนิดนึงพอได้เท่านี้แล้วค่ะก็ปิดเลยค่ะเดี๋ยวจุ๊บจะอบที่ด้านแรกอะค่ะประมาณ2 นาทีก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยวพอ2 นาทีครบแล้วค่ะก็จะพลิกอีกด้านหนึ่งแล้วก็อบอีก2 นาทีค่ะค่ะนี้ก็ครบ2 นาทีแล้วนะคะค่ะก็จะได้หน้าตาเป็นประมาณนี้เลยค่ะจุ๊บก็จะกลับด้านตัวโดนัทค่ะค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็อบอีกรอบนึงนะคะใช้เวลาประมาณ2 นาทีเหมือนกันค่ะค่ะนี้ก็ครบ2 นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะโดนัทที่ได้ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้เลยค่ะเดี๋ยวจุ๊บก็จะนำโดนัทค่ะมาใส่ในจานอันนี้โอเคค่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วค่ะจุ๊บก็จะไปตกแต่งตัวโดนัทกันค่ะขั้นตอนนี้นะคะจุ๊บก็จะทำตัวบัตเตอร์ครีมค่ะสำหรับตกแต่งตัวโดนัทค่ะจุ๊บก็จะใส่ตัวเนยขาวนะคะอันนี้เพื่อนๆไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะคะจุ๊บใส่นิดนึงเพื่อที่ว่าให้ตัวบัตเตอร์ครีมของเราสามารถอยู่ตัวได้ในอุณหภูมิห้องค่ะแล้วก็เป็นเนยจืดค่ะแล้วก็น้ำตาลไอซิ่งค่ะเดี๋ยวจุ๊บจะตีส่วนผสมทั้งหมดค่ะด้วยตะกร้อเลยจุ๊บก็ได้ตีตัวบัตเตอร์ครีมค่ะจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็กลายเป็นสีขาวแบบนี้แล้วค่ะแต่ขั้นตอนต่อไปค่ะจุ๊บก็จะแบ่งให้เป็น2 ถ้วยเพื่อที่จะผสมสีเนาะจุ๊บจะแบ่งจากถ้วยใหญ่ก่อนจุ๊บจะผสมสีม่วงแล้วก็สีแดงค่ะแต่ว่ามันจะไม่ออกแดงสดนะคะจะเป็นแดงแบบพาสเทลจุ๊บก็จะใส่สีแดงค่ะใส่ไม่ต้องเยอะมากนะคะแล้วก็คนเขาด้วยช้อนเลยค่ะเนี่ยค่ะสีที่จุ๊บต้องการก็จะเป็นสีแดงพาสเทลแบบนี้ไม่เข้มไปแล้วเดี๋ยวจุ๊บก็จะผสมอีกสีหนึ่งก็คือสีม่วงค่ะได้สีม่วงแล้วก็คนเขาเหมือนเดิมเลยค่ะพอได้2 สีนี้แล้วนะคะจุ๊บก็จะเอาไปใส่ถุงบีบค่ะแล้วก็จะหาหัวที่เป็นหัวเป็นแสกๆหน่อยอะค่ะเอามาบีบเขาลงบนตัวโดนัทค่ะโอเคค่ะจุ๊บก็ได้ผสมสีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปลงมือตกแต่งตัวโดนัทกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาลงมือตกแต่งตัวโดนัทเค้กยูนิคอร์นกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะจุ๊บก็ละลายตัวไวท์ช็อกค่ะไว้สำหรับเคลือบหน้ายูนิคอร์นเนาะอันนี้จุ๊บละลายในไมโครเวฟค่ะแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจุ๊บก็จะมาปั้นตัวฟองดองค่ะให้เป็นตัวรูปเป็นเหมือนเขาของยูนิคอร์นกันเดี๋ยวจุ๊บจะแบ่งออกเป็น2 ส่วนค่ะเราก็เริ่มปั้นอันนี้ก่อนอันนี้อันนึงค่ะแล้วก็อันนี้อันนึงค่ะเดี๋ยวเราจะต้องทำให้ตัวหัวมันแหลมๆหน่อยค่ะเสร็จแล้วเราก็เริ่มปั้นเริ่มไม่ใช่ปั้นเริ่มม้วนเกลียวอะค่ะประมาณนี้เนี่ยค่ะก็จะได้เป็นประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะจุ๊บก็จะนำตัวโดนัทค่ะมาชุบกับตัวไวท์ช็อกโกแลตค่ะ
จุ๊บจะชุบแค่หน้าเดียวนะคะเดี๋ยวจุ๊บจะรอให้ตัวโดนัทนะคะให้ตัวไวท์ช็อกมันเคลือบให้เรียบร้อยแล้วก็เซตตัวแข็งตัวก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะมาตกแต่งหน้ายูนิคอร์นกันค่ะอันนี้ก็เป็นโดนัทค่ะที่จุ๊บได้พักให้ตัวไวท์ช็อกโกแลตค่ะเคลือบแล้วก็เซตตัวเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปจุ๊บก็จะมาบีบตกแต่งค่ะจะเริ่มตั้งแต่ติดตัวอันนี้ก่อนที่เราได้ทำเอาไว้จุดอันนี้ก่อนอันแรกนะคะแล้วเราก็เอาอันนี้ปักลงไปค่ะแบบนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ตกแต่งด้วยครีมสีแดงค่ะบีบสลับสีกันเลยได้นะคะนี่ค่ะเป็นประมาณนี้ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะก็เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกอันหนึ่งแล้วก็ปักลงไปแบบนี้ค่ะก็ตามด้วยสีแดงนี่ค่ะเดี๋ยวจุ๊บขอตัวไปทำส่วนที่เหลือก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกันค่ะจุ๊บก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวโดนัทยูนิคอร์นค่ะจุ๊บลืมบอกไปอีกนิดนึงค่ะก็คือตรงช่วงตาค่ะจุ๊บก็ใช้ตัวฟองดองค่ะปั้นเป็นวงรีแล้วก็แปะเป็นรูปตาแบบนี้เลยค่ะอันนี้จุ๊บก็ตกแต่งแล้วก็พร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะสำหรับวิธีทำและอัตราส่วนนะคะเพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยค่ะที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้จุ๊บขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย